ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนและวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบรอบ133 ปีเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 1 เมษายน 2568 ที่ห้องรับรองป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ชั้น 5 สารกลางจังหวัดลพบุรีนายอัมพล นันทภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนและวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบรอบ133 ปีวันที่ 1 เมษายน 2568 ของจังหวัดลพบุรีพร้อมทั้งนำกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายประยูรสิริวัลย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยนายอำเภอทั้ง 11 อำเภอร่วมพิธีด้วยกระทรวงมหาดไทยโดยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานให้แก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมทุกกรมและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในคราวการประชุมเชิงปฏิบัติการและมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้แก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดและนายอำเภอประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยโดยในส่วนของจังหวัดทุกจังหวัดกระทรวงมหาดไทยให้จังหวัดพิจารณาจัดพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนและวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบรอบ133 ปีวันที่ 1 เมษายน 2568 เพื่อมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยนายอำเภอทุกอำเภอและข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นเกียรติรวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจกับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยในการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนพร้อมกล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชาและความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติให้เกิดผลสำฤทธิ์เพื่อสนองพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชนสร้างคุณประโยชน์แก่แผ่นดินและดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาตามแนวทางในพระบรมราโชวาทต่อไป